จากเราล้างหน้าสะอาดแล้วนะคะเราก็ใช้เข็มอูมาซูเปอร์เซรั่มเข็มนี้นะคะหมุนนะคะมันจะมีตัวล็อกอยู่นะคะเมื่อหมุนแล้วเราก็ทาไปบริเวณใบหน้าแบบนี้นะคะทาให้หมดเลยนะคะใต้ตาด้วยเป็นไอครีมในตัวเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อหลายตัวตัวนี้ตัวเดียวนะคะครบจบได้ทั้งผิวละเอียดได้ทั้งริ้วรอยหายไปนะคะได้ทั้งตัวเฟิร์มหน้าอยู่ในตัวเดียวกันเลยนี่หน้าสดพี่ต้องหน้าไทยนะในวัย50แล้วดูผิวสิเหมือนผิวเด็กเลยเห็นปะด้วยสารสกัด9ชนิดนะคะที่นำเข้ามาใบอาร์ติโชกมาจากแอฟริกาใต้เมื่อหอยทากนะคะจากญี่ปุ่นแล้วบีวีนอมนะเป็นเหล็กในของผึ้งซึ่งตัวนี้เด็ดมากเลยจะให้คุณสมบัติเทียบเคียงการโบท็อกเลยนะแต่ไม่ต้องไปโบเราสามารถเหมือนการโบด้วยตัวเองทุกวันที่บ้านนะคะด้วยการบำรุงนะคะล้างหน้าเสร็จทาเช้าและก่อนนอนเท่านั้นนะคุณจะได้ผิวเด็กผิวละเอียดกลับมาแบบนี้ดู50